ต้องรับเชิญนะเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่นครนิวยอร์กนะครับคุณสมใจนะครับคุณสมใจตะเภาพงครับจะมาร้องเพลงกับวงบางกอกสามชาตินะครับผมใครจะเอาไมค์อ่ะงั้นแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับท่านยังอยู่สวัสดีครับท่านยังอยู่ต้องรอก่อนนะต้องสู้ต้องแข็งสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอครั้งแรกก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเกียรติบันเทิงสนุกสนานสวัสดีฉลองปีใหม่ต้องการนะครับงานขันตกเดินเดินท่านกงสุลใหญ่ครับอ๋อท่านกงสุลทำธุระแป๊บหนึ่งเชิญน้องโอ๋ก่อนนะครับน้องโอ๋น้องโอ๋มาเชิญท่านกงสุลครับท่านกงสุลก็ติดธุระแป๊บหนึ่งนะครับครับผมเชิญนะครับมาแล้วขอเสียงปรบมือให้ท่านกงสุลใหญ่นะครับวันนี้มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับใบนี้ไม่อยู่มาแล้วโอเคนะครับท่านกงสุลใหญ่ก็ให้มาเป็นเกียรติเราเราจะเปิดงานด้วยสวยพานะครับท่านกงสุลใหญ่ร้องเพลงอะไรครับสองเพลงนะครับขอเสียงมือให้ท่านกงสุลใหญ่ครับจะร้องเพลงเรามีเราพวกเรามีชาวเหนือชาวใต้ชาวอีสานทั้งหมดคือเรามีเราครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทางใดไม่หวั่นจะ
ับมือกันได้ไม่อดทนหากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไปฝ่าฟันฟันทุกอันตรายกอดคอกันไปไม่กลัวภัยพากอดคอกันไปไม่กลัวภัยพากอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาท่านกงสุลใหญ่นิวยอร์กนะครับให้เขตเรามาร้องเพลงวันนี้นะครับนะขันโตกินเท่าชาเหนือจับมือกันไปอดทนถ้าใครสักคนทุกลมฉุดมือกันขึ้นไปจะฝ่าฟันจันทร์ทุกอันตรายกอดคอกันไปไม่กลัวภัยพานต่อกันไปไม่กลัวภัยพานกอดต่อกันไปไม่กลัวภัยพานอีกเพลงหนึ่งนะคะท่านกระทรวงอีกเพลงหนึ่งนะเพลงแพ้ใจเดี๋ยวแปลงค่าดอกไม้เป็นเงินทำบุญได้ไหมคะโอ้โหเขาเสียงผมมือทำบุญให้ชาวเหนือเลยThank you.
ธอรักเธอเมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกมาเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเผลอตอนนี้ยังพอทำใจถ้าสิ่งที่ได้เจอคือฝันคือละหมาดและไม่จริงวันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริงโอ้โหขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้สนใจนะครับคุณสนใจตะพงครับผมพอฟังได้นะคะพอฟังได้นะคะมีคนฝากทำบุญนะคะค่าร้องเพลงดิฉัน110เหรียญนะคะขอมอบให้กับสมาคมชาวเหนือเลยนะคะไปทำขอกราบขอบคุณครับขอบคุณครับสุดใหญ่นะครับโอ้โห